สวัสดีค่ะสวัสดีนักเรียนที่น่ารักของครูเจนทุกคนนะคะไม่เจอกันนานคิดถึงกันบ้างหรือเปล่าแสดงว่านะคะวันนี้เจอกับครูเจนแสดงว่าเราต้องเรียนวิชาอะไรลูกวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะวันนี้ครูเจนจะมาสอนวิทยาศาสตร์ในเรื่องของปัจจัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์นะคะค่ะปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์เนี่ยมีทั้งหมดอยู่3ประการนะคะ1ก็คืออาหาร2ก็คือน้ำ3ก็คืออากาศนะคะถ้าหากมนุษย์ไม่รับประทานอาหารเป็นเวลา3สัปดาห์นั่นเองคิดว่ามนุษย์เนี่ยจะตายหรือไม่คะบางคนก็บอกว่าตายบางคนก็บอกว่าไม่ตายนะคะอาหารเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกายช่วยทำให้ร่างกายเจริญเติบโตและดำรงชีวิตอยู่ได้อาหารที่มนุษย์ควรรับประทานนะคะและมีประโยชน์ต่อร่างกายก็คืออาหารหลัก5หมู่นะคะอาหารหลัก5หมู่หมู่ที่1ของเราก็คือนมไข่เนื้อสัตว์ต่างๆให้สารอาหารประเภทโปรตีนนะคะช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะหมู่ที่2ก็คือข้าวแป้งเผือกมันน้ำตาลให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนะคะช่วยให้พลังงานแก่ร่างกายหมู่ที่3นะคะพืชผักต่างๆให้สารอาหารประเภทวิตามินและเกลือแร่ช่วยเสริมสร้างการทำงานของร่างกายให้ปกติช่วยสร้างภูมิต้านทานโรคด้วยนะคะหมู่ที่4ให้สารอาหารประเภทวิตามินและเกลือแร่นะคะช่วยเสริมการทำงานของร่างกายให้ปกติช่วยสร้างภูมิต้านทานโรคหมู่ที่4เป็นพวกของผลไม้ต่างๆนะคะและหมู่สุดท้ายของเราก็คือหมู่ที่5ไขมันจากพืชและจากสัตว์นะคะให้สารอาหารประเภทไขมันนะคะช่วยให้พลังงานนะคะและให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายอันนี้ก็คืออาหารหลัก5หมู่อันนี้ครูเจนเคยสอนไปแล้วนักเรียนคงจะจำได้อยู่นะคะใน1วันนะคะมนุษย์เนี่ยควรรับประทานอาหารวันละ3มื้อนะคะได้แก่มื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นนะคะอาหารเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดนะคะเพราะขณะที่เราเนี่ยนอนหลับร่างกายจะไม่ได้รับสารอาหารทั้งคืนเมื่อตื่นนอนนะคะร่างกายจึงต้องการสารอาหารเพื่อให้ได้พลังงานและใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆตลอดทั้งวันนะคะตัวอย่างอาหารเมนูอาหารเช้าที่นักเรียนควรรับประทานนะคะก็เช่น1โจ๊กหมูใส่ไข่2ต้มเลือดหมูใบตำลึง3ธัญพืชกับนมจืดนะคะ4ก็แซนด์วิชไก่5ข้าวไข่เจียวใส่ผักราดข้าวนะคะแล้วก็6สลัดผักผสมเนื้อไก่นั่นเองอันนี้คือตัวอย่างอาหารที่เราควรจะรับประทานอาหารตอนเช้านะคะทำไมมนุษย์ต้องดื่มน้ำนะคะมนุษย์เนี่ยควรดื่มน้ำสะอาดวันละ6-8แก้วหรือตามที่ร่างกายต้องการนะคะน้ำเนี่ยนะคะก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสดชื่นนะคะควบคุมอุณหภูมิของร่างกายด้วยนะคะช่วยในการขับถ่ายของเสียและช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตด้วยนะคะนี่คือทั้งหมดที่พูดมาก็คือประโยชน์ของน้ำทั้งหมดนะคะดื่มน้ำอย่างไรให้ดีต่อสุขภาพนะคะ1เนี่ยดื่มน้ำสะอาดและมีอุณหภูมิปกตินะคะ2ค่อยๆจิบน้ำอย่าดื่มน้ำทีละมากๆ3นะคะหลังตื่นนอนดื่มน้ำ1แก้ว4หลังอาบน้ำดื่มน้ำ1แก้ว5ก่อนทานอาหาร30นาทีดื่มน้ำอีก1แก้วนะคะ6หลังทานอาหารดื่มน้ำ1แก้วและ7ก่อนเข้านอนดื่มน้ำอีก1แก้วนะคะหากมนุษย์กั้นหายใจเป็นเวลานานๆจะตายหรือไม่นะคะอากาศอยู่รอบๆตัวเรานะคะถ่ายเทได้ตลอดเวลานะคะต้องการที่อยู่ไม่มีสีไม่มีรสนะคะไม่มีกลิ่นอากาศประกอบไปด้วยแก๊สต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นก๊าซไนโตรเจนก๊าซออกซิเจนและแก๊สอื่นๆรวมทั้งฝุ่นละอองและไอน้ำนะคะความสำคัญของอากาศต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์เนี่ยนะคะมนุษย์เนี่ยต้องการอากาศในการหายใจเพราะแก๊สออกซิเจนที่อยู่ในอากาศมีความสำคัญต่อระบบอวัยวะต่างๆในร่างกายหากร่างกายนะคะไม่ได้รับอากาศนะคะไม่เพียงพออาจทำให้เกิดอาการต่างๆได้เช่นนะคะอ่อนเพลียปวดกล้ามเนื้อมึนศีรษะหายใจไม่สะดวกนะคะระบบการไหลเวียนโลหิตผิดปกตินะคะ
อาจหมดสติได้เลยนะคะอาจทำให้ถึงตายได้เพราะฉะนั้นแล้วอากาศมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของเรานะคะเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนไม่หายใจเป็นเวลานานๆแสดงว่ามีผลทำให้เราถึงตายได้เลยนะคะมนุษย์มีการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะเพราะได้รับประทานอาหารดื่มน้ำสะอาดและมีอากาศหายใจในทุกๆวันนะคะหากมนุษย์ไม่รับประทานอาหารเป็นเวลา3สัปดาห์จะตายหรือไม่นะคะมนุษย์สามารถมีชีวิตอยู่ได้ประมาณ3สัปดาห์โดยไม่กินอาหารนะคะจากนั้นร่างกายจะสู้ผอมอ่อนเพลียแล้วเสียชีวิตได้นะคะทำไมมนุษย์ต้องดื่มน้ำเพราะน้ำนะคะเป็นส่วนประกอบของร่างกายช่วยทำให้ร่างกายทำงานได้ปกตินะคะหากมนุษย์กั้นหายใจเป็นเวลานานๆจะตายหรือไม่หากมนุษย์ขาดอากาศหายใจเพียง 4-5 นาทีอาจทำให้การทำงานของสมองผิดปกติไปตลอดชีวิตนะคะและจะทำให้ตายได้นั่นเองนะคะเมื่อกี้ทั้งหมดทั้งมวลที่ครูเจนพูดมาเป็นปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์แล้วมนุษย์ไปแล้วใช่ไหมคะอะไรเป็นปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของสัตว์บ้างนะคะสัตว์นะคะก็จะมีปัจจัยอยู่ทั้งหมด4ประการนะคะก็คืออาหารน้ำอากาศแล้วก็ที่อยู่อาศัยนั่นเองค่ะนะคะอาหารนะคะสัตว์ต่างๆต้องกินอาหารเพื่อให้ร่างกายเจริญเติบโตและดำรงชีวิตอยู่ได้สัตว์แต่ละชนิดนะคะกินอาหารแตกต่างกันไปสัตว์บางชนิดกินพืชสัตว์บางชนิดกินสัตว์อื่นสัตว์บางชนิดกินทั้งพืชแล้วก็สัตว์อื่นเป็นอาหารนะคะยกตัวอย่างเช่นงูกินกบเสือกินกวางไก่กินหนอนและข้าวเปลือกและม้านะคะและนกกินหนอนและเมล็ดพืชกระต่ายกินหญ้าม้ากินหญ้านะคะเป็นต้นนะคะต่อไปปัจจัยที่2นะคะก็คือน้ำนะคะสัตว์ทุกชนิดต้องการกินน้ำเพื่อให้ร่างกายทำงานปกติและดำรงชีวิตอยู่ได้เหมือนมนุษย์เลยนะคะเพราะน้ำก็เป็นส่วนประกอบสำคัญของร่างกายเหมือนกันหากขาดน้ำเป็นเวลานานๆสัตว์ก็จะตายได้เหมือนกันนะคะต่อไปปัจจัยที่3ค่ะอากาศสัตว์ทุกชนิดใช้อากาศในการหายใจเช่นเดียวกับมนุษย์เรานะคะเพื่อทำให้อวัยวะในร่างกายทำงานเป็นปกติและดำรงชีวิตอยู่ได้นั่นเองนะคะปัจจัยสุดท้ายนะคะปัจจัยที่4ที่อยู่อาศัยนะคะที่อยู่อาศัยนะคะเป็นที่อยู่อาศัยเพื่อความอบอุ่นและหลบภัยจากศัตรูที่อยู่ของสัตว์นะคะจะมีทั้งบนบกบนพื้นดินบนต้นไม้ในโพรงที่ลำต้นของต้นไม้และแม้กระทั่งในน้ำนั่นเองค่ะนะคะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะก็จะเป็นปัจจัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์จะมีอยู่ทั้งหมด3ประการนั่นเองนะคะก็คืออากาศอาหารน้ำนั่นเองนะคะส่วนสัตว์เนี่ยปัจจัยในการดำรงชีวิตของสัตว์ก็จะมีอากาศน้ำอาหารและที่อยู่อาศัยนั่นเองนะคะวันนี้นะคะก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะวิดีโอที่ครูเจนสอนไปเมื่อกี้เป็นการทบทวนเรื่องของชีวิตสัตว์นะคะปัจจัยการดำรงชีวิตของมนุษย์และปัจจัยการดำรงชีวิตของสัตว์นะคะเพื่อให้นักเรียนทบทวนความรู้ที่นักเรียนเคยได้เรียนไปแล้วนะคะและวิดีโอนี้นะคะยังสามารถช่วยให้นักเรียนเนี่ยทำในแบบฝึกหัดที่ครูเจนให้ไปได้ด้วยนะคะวันนี้ก็ขอการจบการนำเสนอหรืออธิบายในเรื่องของชีวิตสัตว์นะคะไว้เท่านี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปเรื่องวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะบ๊ายบาย